ไก่ชาบูชาบูอันนี้เป็นไดกองโอโรชิครับเอาไว้ทานคู่กับตัวหอยก็จะเป็นตัวซอสเปรี้ยวกับหมูกระเท้าแล้วก็มีพริกชิชิโตะด้านบนทาชิโอะโทรายากิครับทาชิตุโกะวารายากิปลาดาบจากนาชิย่างมาฝากข้าวปลาดาบตัวสลิดน้ำตัวมะนาว
โมะครับอันติโมะครับตับปลาที่ปรุงด้วยน้ำส้มสายชูครับจัดแต่งทำความสะอาดก่อนแล้วก็ต้มกับโชยุมินซาเอะครับแล้วก็บ่มไว้ในตัวซอสที่ต้ม6 วันเราจะลองดูนะครับชิโรโกริซอตโต้ครับด้านบนเป็นพริกไทยดำฟิสเตอร์คากิโซบะครับคากิโซบะครับ
ร์ก็เลยหนักกว่าเดิมอีกครับประมาณ 3-4 เตะซากุระมาสึเป็นแซลมอนธรรมชาติจากฮอกไกโดครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงซีซั่นเนื้ออร่อยมากปีนี้เป็นปีที่แซลมอนอร่อยสุดในรอบ 4 ปีเดี๋ยวลองดูครับอิชิกากิไดครับ
ระมาสึครับซากุระมาสึครับเอจจิ้ง20 วันการเก็บปลาไว้ 20 วันเนี่ยต้องทำวิธีการเวสเทนเพราะว่าเทนมิครับเก่งจะใช้เวลาที่เก่งนานมากเลยถ้าแบบเนี้ยสามารถเอาซอสทาหรือว่าจุ่มซอสแล้วก็สามารถใช้ได้เลยครับรสชาติก็เข้มข้นแล้ว ค่ะเข้มข้นเลย มีวาชิครับปลาซาดีนครับปลาฟูมิครับอันนั้นผมจะรับเป็นเกลือหรือว่าจะรับเป็นซอสนะครับ ได้ครับ
อัสลิซุปครับอัสลิซุปซุปหอยนางรมมาโกะยากิครับแล้วมาโกะยากิครับ Nice to meet you. ขออนุญาตครบทุกรายการแล้วนะครับ ถ้าตรงไหนช้าขอขอโทษนะครับ นี่ค่ะ อร่อยไหมคะเก่งมากอ๋อสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเชฟพี่ค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ยินดีมาก ค่ะได้ค่ะ